หลายคนอาจจะทราบนะครับว่าผมรักการปั่นจักรยานมากนะครับแล้วก็นอกจากการรักการปั่นแล้วผมรักการดูแลจักรยานผมด้วยวันนี้เลยอยากจะมาแนะนำนะครับวิธีการล้างโซ่แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องถอดโซ่ด้วยซ้ำที่สำคัญใช้เวลาน้อยด้วยครับด้วยตัวนี้เลยครับ Motif ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาจักรยานจากประเทศเนเธอร์แลนด์ขั้นตอนแรกนะครับปรับโซ่ให้มาอยู่บนจานกลางของเฟืองหลังแล้วก็หากระดาษมาบังล้อไว้ครับเพื่อให้เวลาฉีดน้ำยานะครับจะได้ไม่กระเด็นไปโดนส่วนอื่นๆจากนั้นนะครับฉีดน้ำยาลงบนโซ่แล้วก็หมุนบันไดช้าๆฉีดน้ำยาเพื่อล้างเฟืองแล้วก็ติ่งผีนี่ครับล้างได้สะอาดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับแรงดันนี่ก็จะช่วยดันคราบสกปรกออกไปนะครับน้ำยาเข้าไปแทรกซึมทุกซอกทุกมุมและที่สำคัญนะไม่ต้องใช้น้ำมาล้างอีกรอบเลยนะครับเพราะว่าน้ำยาเนี่ยจะเลยออกไปเองหลังจากที่ล้างโซ่แล้วนะครับต้องหล่อลื่นทุกครั้งด้วยนี่เลยครับสเปรย์หล่อลื่นโซ่ Motif Chain Spray Race สเปรย์หล่อลื่นคุณภาพสูงผสมสาร PTFE ใสไม่เหม็นไม่ทำให้โซ่ดำลดเสียงรบกวนหล่อลื่นทนทานใช้ง่ายสะดวกรวดเร็วครับแล้วก็ยังมีเจ้าตัวนี้อีกด้วยนะครับน้ำมันหล่อโซ่ Motif Chain Oil มีทั้งชนิด Wet แล้วก็ Dry ให้เลือกเพียงหยอดหยดเล็กๆลงบนโซ่ทีละข้อหมุนช้าๆให้น้ำมันซึมเข้าไปหล่อลื่นทั่วถึงแล้วเช็ดน้ำมันส่วนเกินออกด้วยผ้าแค่นี้นะครับโซ่จักรยานของเราก็สะอาดไม่เลอะมือแล้วถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะครับว่า2ขั้นตอนนี้นะครับมันแตกต่างกันยังไงถ้าเกิดว่าใช้แบบสเปรย์มันก็สะดวกรวดเร็วดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แบบหยอดเนี่ยมันก็ทำให้เราได้ตรวจสอบโซ่ของเรานะครับว่าสะอาดแล้วก็สมบูรณ์ดีไหมโมทีฟในความเข้าใจคนรักจักรยานจริงนะครับล้างโซ่ต้องโมทีฟครับ